เป็นพิมพ์สกปรกเหรออย่างนี้เราต้องทำความสะอาดกันแล้วนะฮะเพื่อนๆก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำความสะอาดแป้นพิมพ์อันโสโครกสกปรกอันนี้นั่นเองฮะมันคือแป้นพิมพ์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเอาให้ดูยืยเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะมันต้องเห็นแหละไกลขนาดเนี้ยซึ่งมันก็มีฝุ่นและขนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายครับบวกกับเวลาที่ผมเอาของเข้ามากินแล้วผมก็จับแป้นพิมพ์มันก็เป็นคราบเหนียวสิมันเป็นคราบเปื้อนนะด่างๆถ้าเราขูดมันก็ออกนะอยากให้เห็นมากเลยนะแต่ไม่ให้เห็นหรอกครับเดี๋ยวจะเห็นถึงความสกปรกที่โคตรสกปรกนะฮะก่อนอื่นเลยเราต้องมีน้ำยาทำความสะอาดนะครับผมสักครู่มาแล้วฮะสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือน้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำยานั่นแหละทำความสะอาดนั่นแหละฮะแล้วก็ผ้าอะไรก็ได้ที่มันสามารถเช็ดได้และไม่สกปรกมากนะแล้วก็อุปกรณ์สำหรับแกะปุ่มสวิตช์ของแป้นพิมพ์นะครับผมเนี่ยจะมี2ชิ้นนี้ส่วนใหญ่ถ้าเราซื้อแบบแป้นพิมพ์พวก optical switch นะครับผมจะมีแบบนี้มาให้ นั่นก็คือพวกสวิตช์พวกเลสสวิตช์บูสวิตช์บราวสวิตช์ประมาณนี้แหละครับผมจำไม่ได้ละไม่ค่อยได้เปิดค้นหาข้อมูลสักเท่าไหร่ก็จะมี2ชิ้นนี้มาให้เอาไว้แกะพวกปุ่มสวิตช์ต่างๆแล้วก็ตัว optical switch นะครับผมเอาไว้แกะออกนะเราจะแกะออกทั้งหมดเลยครับทั้งปุ่มแล้วก็ทั้งตัวสวิตช์ตัวบูสวิตช์มันด้วยนะเพื่อความสะอาดที่ 100% นะก็ไม่ถึงขั้นแกะเข้าไปถึงบอร์ดข้างในมันนะอันนั้นก็เกินไปทีนี้เดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊กกันก่อนนะรอสักครู่อันนี้เราก็ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการรื้อแกะนั่นเองมาก่อนอื่นนะครับก่อนจะแกะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำการถ่ายรูปไปก่อนนะผมเพื่อตอนประกอบจะได้ไม่ผิดพลาดอะไรเพราะผมเคยแกะแล้วลืมถ่ายรูปไว้แม่งไม่รู้ปุ่มไหนอะไรอยู่ตรงไหนเลยชิบหายบอกเลยเรียบร้อยทีนี้ก็ได้เวลาการแกะอันนี้สีดำๆนี่นะครับผมเนี่ยเห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นนะเนี่ยตัวนี้น่าจะเห็นนะครับเนี่ยดำๆอันนี้แข็งๆหน่อยตัวสเตนเลสหรือเหล็กเนี่ยก็เอาไว้แกะตัวบูสวิตช์นะครับผมตัวสวิตช์มันทีนี้วิธีการแกะก็เดี๋ยวผมเอากลางๆก่อนแล้วกันนะกดอย่างนี้ยัดเข้าไปฮะปึ๊บสองอันแล้วเราก็ดึงออกง่ายๆครับผมแค่นี้เองแล้วเราก็ทำการแกะทุกปุ่มให้หมดนะฮะโอเคเริ่มได้ก็ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบอะไรเดี๋ยวมันซิเป็นรอยปังเจละนี่ดูจากความสกปรกครับน่าจะเห็นอยู่นะแต่บอกไปก่อนเลยว่าฝุ่นเยอะมากจริงๆแล้วนะครับไม่ต้องแกะไอตัวสีฟ้านี่ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะยุ่งยากนะครับตอนใส่แต่ผมก็อยากแกะครับก็แกะกันเลยดีกว่าไปอย่าไปรอเดี๋ยวมันเสียเวลาแน่นนะเนี่ยผมเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วตอนนี้เอาเป็นว่าไม่ต้องแกะแล้วแหละเนาะโคตรแน่นเลยฮะท่านผู้ชมเราก็ทำความสะอาดคาเมงนี้แหละเราก็ฉีดน้ำยาใส่ผ้ากันเลยดีกว่าไม่ต้องชุ่มมากนะครับผมเดี๋ยวมันซีเปียกถ้ามีแปรงน้อยๆก็มาใช้ได้นะครับหรือแปรงสีฟันก็ได้โอ้มาเรามีอุปกรณ์ครบแล้วเราก็ทำการรูดปื๊ดไปเลยฮะโคตรสกปรกเลยอยากให้เห็นมากครับอยากให้มานั่งดูด้วยกันเลยเนี่ยย้อยยอดขนอะไรเนี่ยดำๆนะใครมาทำอะไรเป็นพิมพ์เราโอเคครับเช็ดรอบๆข้างให้มันสะอาดอีกครั้งนึงจริงๆการทำความสะอาดมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่เช็ดแกะมาเช็ดแล้วก็ประกอบใส่คืนแค่นั้นเองยิ่งเช็ดมันเหมือนมันยิ่งสกปรกว่ะเคาะด้วยก็ได้ก็ดีนะเฮ้ยเหมือนซื้อมาใหม่เลยยังเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงสะอาดแล้วครับท่านผู้ชมสวยงามฮะโอเคให้โอเคฮะถึงเวลาทำความสะอาดตัวปุ่มมันแล้วนะครับปุ่มทำทีละปุ่มมีกี่ปุ่มไม่รู้เนี่ยผมก็ลืมแล้วก็ฉีดน้ำยาอีกครั้งหนึ่งนะฉีดเข้าไปทีนี้เราก็
ไล่เช็ดทีละปุ่มนะครับเดี๋ยวให้ดูปุ่มที่สกปรกที่สุดแล้วกันนะไปดูก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นคราบๆเนี่ยน่าจะเห็นนะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าอันนี้ถือว่าน้อยนะจะมีอันเบื้อนกว่านี้เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวเช็ดไปก่อนแล้วก็ถูๆนี่แหละเช็ดถูเมื่อเช็ดแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเหมือนเป็นพิมพ์ใหม่ไหมข้างๆก็สะอาดสวยงามครับหน้าจับหน้าเล่นนะเนาะเสร็จไปแล้ว1 อันเลยกองใหญ่นะเอาชิ้นใหญ่ๆก่อนแล้วกันจะได้เสร็จไวแต่สำหรับใครที่ขี้เกียจจะแกะแบบนี้นะครับผมมันก็มีวิธีหนึ่งนั่นก็คือนี่ยกตัวอย่างนะครับผมที่เป็นปุ่มธรรมดานะสมมุติว่ามันเป็นบูสวิตแล้วกันแล้วก็เอาผ้าเล็กๆก็ได้ครับสอดในรูเช็ดตามรูก็ได้ฮะเช็ดตามรูไปเรื่อยๆแล้วก็ฉีดน้ำยาทำความสะอาดลงผ้าแล้วก็เช็ดอย่างนี้ก็ได้นะน่าจะง่ายกว่าเยอะนะโอ้เสร็จแล้วเว้ยท่านผู้ชมใช้เวลาประมาณ45 นาทีในการเช็ดแป้นพิมพ์นะครับผมนี่ฮะเสร็จแล้วสวยงามครับผมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไม่น่าเชื่อว่าจะเช็ดได้นะครับผมนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ทำความสะอาดแบบละเอียดขนาดนี้ปกติออกมาเช็ดปุ่มเสร็จแต่วันนี้มันเป็นวันพิเศษวันที่ผมทำคลิปก็ต้องทำให้มันดีๆสักหน่อยก่อนที่เราจะกรอบใส่เราก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อความชัวร์นี่ก็ได้เวลาประกอบกันนะครับประกอบเดี๋ยวขอเปิดดูรูปกันนะครับผมอันดับแรกเลยที่ชัดที่สุดนี่คือสเปคบาร์นะเสร็จแล้วผมเราก็เล่นปุ่มนี้นะเสียงเบาดีจะบ้าเลยฮะเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแม่สวยงามมากสวยงามฮะเรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรยากครับแค่ผิดพลาดไปนิดนึงฮะเดี๋ยวเราลองต่อไฟกันดีกว่าครับผมสวยงามสวยงามเรียบร้อยครับผมดูสิดูความงามของเขาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันอีกทีนึงว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหนไปคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นถึงความแตกต่างของมันนะผมแต่ผมเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันสะอาดขึ้นมาโดยรวมก็โอเคนะครับไม่มีอะไรมากครับผมสวยงามครับปุ่มใช้ได้หมดเปลี่ยนไฟดูสิมีอะไรหักหรือเปล่าอย่างงี้ไฟวิ่งโจ๊ะครับผมใช้ได้ทุกสีฮะไม่แน่ใจมีอะไรพังนะก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมอุปกรณ์และการแกะทำความสะอาดครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ดีก็กดกระดิ่งด้วยนะครับกระดิ่งนะครับกระดิ่งให้กระดิ่งจะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปทำขนมก่อนครับผมขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊าย